สวัสดีครับคลิปนี้รีวิวโคมไฟสนามกันน้ำ2ป้ายหน้าบ้านป้ายหน้าร้านหรือว่าบริเวณที่เป็นสวนหย่อมก็ได้นะครับตัวนี้กันน้ำนะมาพร้อมความสามารถในการปรับองศานะครับตรงนี้ด้านหลังที่เป็นโซลาร์เซลล์ก็ปรับองศาได้แล้วก็ตัวไฟตรงนี้ก็ปรับองศาได้แบบนี้นะครับสามารถที่จะเสียบกับสนามหญ้าได้เลยนะมาพร้อมเสาแบบนี้นะครับคุณก็เสียบเข้าไปแล้วก็เสียบปักเอาไว้แบบนี้ได้เลยเขาจะสามารถส่องตรงเนี้ยส่องป้ายแล้วก็ส่องถนนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับค่อนข้างสว่างมี2สีให้เลือกจะมีสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับตัวนี้ออกอมเหลืองนะเป็นสีวอร์มนั่นเองนะครับสามารถใช้งานได้ง่ายๆตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์ค่อนข้างชาร์จเร็วนะครับมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้เขาจะสามารถส่องความสว่างได้3ระดับนะครับแรงสุดระดับ2ระดับ1นะครับสามารถที่จะกดเปิดได้ตรงนี้มีปุ่มในการล็อกนะหลังจากที่ปรับระดับเสร็จแล้วก็หมุนให้ตึงให้แน่นเงี้ยเขาก็จะแน่นเลยนะครับก็ถือว่าโอเคมากในราคาหลักร้อยนะตัวนี้ทำออกมาได้ดีนะครับสามารถที่จะให้เขาชาร์จผ่านโซลาร์เซลล์ได้เป็นชาร์จโซลาร์เซลล์อย่างเดียวไม่มีสายชาร์จด้านนอกนะแต่ก็ชาร์จเร็วดีนะครับการใช้งานก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยกดค้างเป็นการเปิดนะนี่กดค้างนะครับนี่นะกดค้างเป็นการเปิดนี่คือสว่างสุดนะเนี่ยสว่างมากๆนะครับโอ้นี่คือแสงออกเหลืองนะแล้วก็สามารถที่จะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสว่างน้อยลงอีกครั้งหนึ่งก็สว่างน้อยลงนะครับอีกครั้งหนึ่งก็ปิดก็จะเป็นการปิดไปเลยไม่ออโต้ด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะออโต้คุณต้องเปิดค้างนะครับแล้วก็ให้เขาติดอยู่แบบนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกดค้าง1ครั้งนะครับกดค้างนะนี่คือเขาส่องอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราส่องสว่างให้โซลาร์เซลล์ตรวจจับแสงได้ตอนนี้ผมเป็นแสงไฟนีออนความเข้มแสงไม่พอผมก็จะเปิดตรงนี้นี่นะเขาดับแล้วนะแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าผมปิดนี่นะออโต้อยู่นะครับเขาก็จะเปิดขึ้นมาเนี่ยส่องถ้าเกิดว่าผมเปิดความสว่างเขาจะดับแล้วก็สว่างดับสว่างนี่นะครับประมาณนี้นะเขาก็จะทำงานลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะปิดไฟโชว์ให้ดูนะนี่นะค่อนข้างสว่างมากเนี่ยครับส่องแบบนี้เลยนี่คือสว่างที่สุดนะถ้าเกิดกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังสว่างอยู่เนี่ยอีกครั้งหนึ่งก็ยังสว่างอยู่นะครับถือว่าใช้ได้ถ้าเกิดสว่างน้อยสุดเขาอยู่ได้ถึง12ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าสว่างเพิ่มขึ้นก็ลดหลั่นกันลงมานะครับอันนี้คือผมปิดนะแล้วผมจะกดค้างเปิดนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอแสงสว่างปิดนี่เปิดถ้าเกิดเราเอาไฟส่องก็เหมือนแสงแดดมานะครับเขาก็จะดับนะอันนี้เนี่ยครับเนี่ยผมส่องให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับเนี่ยแดดมาแดดหมดเนี่ยครับอย่างนี้เลยถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้งานคุณก็กดเพื่อให้เขาปิดนี่ปิดแล้วนะครับการใช้งานก็ถือว่าง่ายดีผมมีไฟตัวนี้ก็เอาไว้ทดสอบส่องให้ดูแบบนี้เลยนะครับผมลองทดสอบกับสวนหย่อมข้างบ้านนะลองดูเขาส่องสว่างค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้จริงๆแล้วเป็นออกขาวๆเหลืองๆนะไม่ใช่เหลืองเข้มนะครับพออยู่ในที่มืดจริงๆรู้สึกว่าเขาสว่างมากผมจะส่องขึ้นผนังให้เห็นชัดๆนะคุณก็จะเห็นสว่างแบบนี้นะครับเหมาะกับการส่องหน้าร้านส่องข้างรั้วส่องสวนหย่อมนะครับก็ชัดเจนค่อนข้างสว่างถือว่าเป็นประโยชน์มากๆแล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะครับท่านใดที่จะเอามาส่องบริเวณถนนหน้าบ้านหรือว่าสวนหย่อมก็ถือว่าใช้งานได้ดีราคาคุ้มมากนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะเทียบกับมือผมนะน่าใช้เลยนะครับท่านใดที่ใช้ไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ผมชอบตรงที่ว่าเขากันน้ำทุกส่วนออกมาให้กันน้ำบริเวณเนี้ยหมุนได้สามารถที่จะหมุนเช็คได้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้งานแล้วรู้สึกเก็บไฟไม่อยู่ก็หมุนน็อตออกแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างในเป็นแบตเตอรี่18650นะครับที่เขาเขียนไว้ตรงนี้18650 3.7 โวลต์ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับเป็นลิเธียมไอออนหลอดไฟตรงนี้เป็นหลอดไฟ LED นะ LED พวกนี้เขาค่อนข้างที่จะประหยัดไฟอยู่แล้วนะครับใช้งานได้ยาวนานสูงสุด12ชั่วโมงนี่ค่อนข้างชอบเลยกรณีที่คุณต้องการถอดประกอบนะครับคุณก็ถอดออกมาแบบนี้เช็คสายไฟตอนใส่ประกอบเข้าไปอย่าลืมใส่ให้ตรงล็อกด้วยนะเขาจะมีตรงล็อกตรงนี้นะ
เพื่อที่จะไม่ให้หมุนนะครับแล้วคุณก็สวมตรงนี้กลับเข้าไปสังเกตดูตรงนี้จะมีโอลิงที่เป็นยางกันน้ำอยู่ด้วยนะครับถือว่าออกแบบมาได้ดีจากนั้นก็หมุนตรงนี้กลับเข้าไปให้แน่นๆตึงมือนะครับเพราะว่าเขามียางโอลิงอยู่แล้วโอเคตึงมือแล้วก็น่าจะพอแล้วนะครับก็สามารถเอาไปวางตำแหน่งไหนก็ได้ในบ้านในสวนหย่อมหน้าบ้านหน้าร้านถือว่าเยี่ยมเลยทำงานอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดเอาไว้แล้วเขาเจอแสงเขาก็จะดับนั่นคือเขานับเวลาอยู่นะตัวเครื่องทำงานแล้วนะครับตราบใดที่เรายังมีแสงตอนเช้าเราก็สามารถที่จะใช้งานได้เขาก็จะทำงานอัตโนมัติตลอดเวลานะครับนี่คือข้อดีของตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะด้วยรูปทรงของเขาค่อนข้างสวยทำงานได้หลากหลายองศานะครับก็เอามาให้ชมประมาณนี้สามารถที่จะเข้าไปดูคอมเมนต์แล้วก็อ่านข้อมูลของเขาตามลิงก์ใต้คลิปได้นะครับตัวนี้ผมก็เอาสินค้าดีๆมาโชว์ให้ดูเผื่อเป็นทางเลือกนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้ดีเป็นสินค้าใหม่นะครับแต่ค่อนข้างขายดีมีหลายรูปแบบให้เลือกนะมี2สีนะครับสามารถกดเข้าไปดูตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย